ก็เปิดตัวมาได้สักระยะใหญ่ๆแล้วครับ Shimano Cube เดี๋ยววันนี้มาพูดถึงกันครับสวัสดีครับ Shimano Cube เปิดตัวมาได้สักผมว่าน่าจะร่วมปีแล้วเพิ่งมาพูดถึงเพราะว่าตอนเปิดตัวเราก็ยังไม่ได้สัมผัสเหมือนทางห้าฮงก็นำเข้าแล้วดันตัวนี้มากขึ้นเลยทำให้คนใกล้ตัวหลายๆคนน้องๆหลายคนที่อยากจะใช้ชุดกับเคลื่อน11สปีดต้องใช้คิวเพราะว่าตัวแทนบ้านเราจะดันให้ใช้คิวกันก็คือจะหาของค่อนข้างง่ายครับในตัวแทนก็เลยมาคุยฟังว่าตกลงคิวเป็นมายังไงอะไรยังไงผมก็ยังงงคือชิมโน่ออกซีรีส์แบบงงแต่เอาโดยสรุปทั่วไปแบบว่าเป็นช็อตคัทเลยครับคิวจะเป็นชุดขับที่เน้นทนไม่เน้นเบาแต่ถ้าเป็นชุดขับดิโอเล่ XT อะไรพวกเนี้ยก็จะอันนั้นเน้นเบาเพราะฉะนั้นคิวจะออกแบบมาให้กลุ่มลูกค้าที่เขาเรียกอย่างไลฟ์สไตล์ใส่รถเพื่อออกกำลังกายทนหรือใส่ e-bike อะไรเงี้ยครับแล้วเอาจริงๆแล้วมันเหมือนชิมาโน่เพิ่งจัดหมวดใหม่ก่อนหน้าเนี่ยชิมาโน่เปิดตัวเทคโนโลยีลิงก์ไกด์ก็คือเป็นชุดขับเคลื่อนที่เน้นทนแต่มันก็จะงงว่ามี Diole Link Glide XT Link Glide แล้วก็ Diole ธรรมดา Hyper Glide งงทีนี้ผมว่าเขารวบอยู่ในหมวดเดียวกันเลยก็คือถ้าเป็นซีรีส์ Qs ทุกตัวจะเป็นเทคโนโลยี Link Glide มาเลยก็จะเน้นทนนะครับไม่เน้นเบาส่วนถ้าเป็นเดิมๆที่เราใช้กัน XT XTR Diore ก็จะเป็น Hyper Glide ก็คือเน้นเบาแต่ก็จะมีช่วงเหลื่อมช่วงนี้ครับช่วงเหลื่อมก็จะมีทางเลือกคือยังมี Diore ที่เป็น Link Glide ด้วยก็คือตัวเฟืองจะเป็นเฟืองที่หนาขึ้นอะไรเงี้ยครับผมว่าเป็นช่วงเหลื่อมแต่โดยสรุปมวลรวมแล้วดูจากคิวที่ออกมานะครับผมว่าคิวจะเข้ามาแทนชุดขับตั้งแต่ Diore 11 สปีดลงไปก็จะมีชุดขับที่คุ้นๆที่ติดรถมันจะมีซีรีส์ Alivio Acela Altus ผมว่าคิวส์ก็จะมาทยอยแทนพวกนี้ซึ่งอาจจะใช้เวลาหลายปีนะเพราะว่าใครที่ยังใช้อยู่ก็จะใช้ต่อไปครับติดรถมาก็ติดต่อไปมันเป็นเรื่องของการค้าขายส่งพาร์ทให้รถที่ประกอบมาขายเราอะไรเงี้ยแต่ว่าวันหนึ่งก็จะค่อยๆคิวส์ค่อยๆมาแทนในซีรีส์ดิโอเล่11 สปีดลงมาเพราะนั้นแต่ตอนนี้ก็ยังมีขายทั้ง2รุ่นครับยังเป็น Diore 11แล้วก็เป็น Q 11ดูสเปคแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนทาง Shimano ตั้งใจจะดัน Diore M 6001ขึ้นไปก็จะมี Diore M 6001 SLX M 7001 XT M 8001 XCR M 91เนี่ยก็คือพูดง่ายๆในตระกูล12 สปีดของ Shimano ที่ใช้โม่ไมโครสปายครับเขาจะดันไปเป็นกรุ๊ปหนึ่งแล้วก็พอเป็น11 สปีดก็จะให้เป็นคิวมารับคิวซี่ก็จะออกมา3สเปคเลยก็คือคิว11 สปีด10 สปีดแล้ว9 สปีดก็คือ9 10 11แล้วก็มีทั้งแบบจานหน้าใบเดียวหรือแล้วก็แบบจานหน้า2ใบส่วน3ใบตอนนี้ไม่มีผลิตนะครับในรุ่นใหม่คือ2ใบก็เพียงพอแล้วเพราะว่าเฟืองหลังเราได้เฟืองที่ใหญ่ขึ้นมากๆครับเดี๋ยวมาดูสเปคคิวกันดีกว่าว่าอะไรที่น่าสนใจเบื้องต้นเนี่ยผมยังไม่เคยลองใช้ยังไม่เคยได้จับรถจริงแล้วก็ติดอยู่ในใจเหมือนว่าอยากจะทดลองว่าจริงๆแล้วไอ้สมมุติว่าคิว11 สปีดระยะดึงชิปเตอร์ตีนผีเรโชเนี่ยมันเท่ากับ11 สปีดสเปคทั่วไปของ Shimano ไหมก็คือระยะดึงเคเบิลอะไรเงี้ยครับคือที่อยากรู้คืออยากรู้ว่าถ้าเราใช้ชิปเตอร์ธรรมดาตีนผีธรรมดาแต่ใช้เฟืองคิวใช้กันได้ไหมอันนี้ลึกๆเดาว่าใช้กันได้เพราะว่ามันจะมี Diore 11 สปีดที่เป็นLink Glide ก็คือเป็นชุดขับ Diore แล้วก็เฟืองเป็นเฟืองที่หนากว่าปกติเป็นเฟือง Link Glide ก็จะอยู่ในกรุ๊ปมีกรุ๊ปนี้กัน แต่ที่น่าสนใจคือ Qs เนี่ยเขาจะใช้เรโชร่วมกันตั้งแต่9 10 11เรโชร่วมกันหมายถึงระยะดึงเคเบิลคูณตีนผีคือระยะดึงเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย
1 คลิกจะโยกตีนผีเท่ากันเท่ากับว่าเอาแบบภาษาง่ายๆก็คือคิว11 สปีดเขาจะให้เป็นเมนหลัก11 สปีดระยะเฟืองมันสมมติแค่นี้นะครับเฟืองเล็กไปเฟืองใหญ่พอเป็นคิว10 สปีดก็แค่ระยะเท่าเดิมเลยแค่เอาเฟืองใหญ่ออกแล้วก็พอเป็นคิว9 สปีดก็แค่เอาเฟืองออกอีกใบหนึ่งระยะตั้งแต่เฟืองเล็กสุดไปเฟืองใหญ่สุดเป็นระยะเดียวกันแต่ในที่นี้ผมยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าชิปเตอร์มันสับกันได้ไหมในกรณีระยะดึงชิปเตอร์บวกตีนผีพอดึงสายแล้วมันจะอัตราทดอาจจะดึงระยะเท่ากันจริงแต่ว่าถ้าสมมุติเราใช้เฟืองคิ้ว10แต่ใช้ชิปเตอร์คิ้ว11กับตีนผี10เราจะดึง1 คลิกตีนผีมันจะออกมาเท่ากันไหมคือมันอัตราทดมันคิดจาก2อย่างคือการทดที่ตีนผีแล้วก็ระยะดึงของเคเบิลนะครับอันนี้ไม่มีข้อมูลถ้ามีก็จะมาอัปเดตให้ฟังแต่ว่าเบื้องต้นที่เข้าใจง่ายๆก็คือคิว9 10 11เฟืองจะใช้โซ่เดียวกันก็คือเป็นโซ่11ของลิงก์ไกด์ก็คือปกติชิมาโน่เราก็จะใช้ทั่วไปเป็นไฮเปอร์ไกด์คือเป็นโซ่ HSG นะครับแต่ถ้าเป็นตระกูลคิวส์เนี่ยจะใช้ลิงก์ไกด์ก็คือตัวที่โซ่จะพิมพ์ว่าก็จะเป็นซีรีส์LG ด้วย แต่เวลาเพื่อนไปซื้อก็ซื้อมายกเซตครับไม่ต้องคิดมากอันนี้แค่เอามาเล่าให้ฟังว่ามันอยู่ตรงไหนก็คือ9 10 11ของคิวใช้โซ่เดียวกันระยะระหว่างเฟืองเล็กถึงเฟืองใหญ่สุดช่องไฟเท่ากันระยะดึงตีนผีคูณกับชิปเตอร์กับตีนผีพอใส่กับตีนผีที่ตรงสปีดแล้วระยะดึงจะเท่ากันแสดงว่าเขาออกแบบมาให้มันง่ายครับแต่ตอนนี้มันจะยากสำหรับเราเพราะเราเพิ่งเปลี่ยนแล้วมันจะวุ่นวายกันเราจะติดสเปคเดิมอย่างเช่นเฟือง10ต้องใช้โซ่10เฟือง9ต้องใช้โซ่9ต่อไปถ้าเป็นคิวจบเลย9 10 11โซ่เดียวกันประมาณนี้ส่วนตีนผีอะไรมิกซ์นั้นไหมยังไม่มีเรโชออกมาถ้ามีเรโชจะได้เอามาจิ้มดูได้ครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นส่วนจานหน้าเหมือนกันครับพอเขาใช้โซ่เดียวกันเนี่ยจานหน้า2 ใบที่เป็น2 ใบไม่ว่าสเปคไหนถ้าเป็นคิวใช้กันได้ทุกสปีดคือระยะใบใหญ่ใบเล็กมันจะเท่ากันเพราะจะใช้โซ่เท่ากันดังนั้นจานหน้า2 ใบ9 10 11ใช้ได้เลยอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าสมมติว่าวันหนึ่งเราซื้อรถมารุ่นใหม่ๆวันหน้าผมเชื่อว่าจะติดคิวส์มาให้พอติดคิวส์มาให้เนี่ยก็จะให้9 สปีดที่เป็นคิวส์กับจานหน้า2 ใบทีนี้เราอยากจะอัพเป็น10หรือ11 สปีดที่จะแล้วจานหน้า2 ใบด้วยเราก็ใช้จานหน้าเดิมได้เลยไม่เหมือนกับยุคก่อนที่พอสปีดไม่ตรงครับอย่างจานหน้า2 ใบที่เป็น9 สปีดกับ11 สปีดเนี่ยเทียบให้ห่างหน่อยระยะใบมันห่างไม่เท่ากันเพราะโซ่มันขนาดความบางไม่เท่ากันดังนั้นเวลาใช้กันได้ไหมจูนพอใช้กันได้แต่ระยะมันก็จะห่างนิดต้องจูนช่วยนิดนึงคนจูนก็ต้องแบบมีประสบการณ์นิดนึงอะไรเงี้ยก็ใช้กันได้แต่ว่ามันจะไม่กรึบแต่นี่คือเขาให้เป็นมาตรฐานเดียวกันเลยสำหรับคิวส์นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ต้องรู้พอคิวส์เนี่ยมาแทนตั้งแต่11 สปีดลงไปขาจานก็จะให้มาแบบหนักเลยคิวส์จะขึ้นต้นซีรีส์ด้วย U ปกติเราจะเสือหมอกก็จะเป็น R ก็เป็นโรดเสือภูเขาก็จะเป็น M 8001 M 8000อะไรเงี้ยแต่คิวส์ขึ้นต้นด้วย U ซีรีส์ U นี่มันจะมีตั้งแต่เหมือนกันไล่เหมือนครับ U 4000 U 6000 U 8000มี468แล้วก็ U 6000เนี่ย6,000ก็เทียบได้กับเดียเร่ก็จะมีสัก U 6000มี10 สปีดแล้วก็11 สปีด U 6000ลงไปจะใช้ขาจานที่เป็นฟอร์สปั๊มฟอร์สปกติจะไม่ใช่เป็นฮอลโลเทคนะครับส่วนรุ่น U 8000จะเบาขึ้นอีกนิดนึงเพราะใช้ขาจานที่เป็นฮอลโลเทคก็คือเป็นขาจานเทคโนโลยีเดียวกับ SLX ขึ้นไปก็คือใช้วิธีการ2 ซี่กัดข้างในทิ้งแล้วมาประกบกันก็ข้างในก็จะกลวงส่วนถ้าเป็นขาจานเนี่ยดิโอเร่ลงมาแล้วก็หรือว่าซีรีส์ U 6000ลงมาเนี่ยจะเป็นเหมือนขาจานทั่วไปครับเหมือนฟอร์สปั๊มมาด้านนี้แล้วมิลลิ่งเก็บก็จะไม่เป็นกลวงประมาณนี้ความเบาน้ำหนักก็จะต่างกันเพราะว่าข้อมูลที่ดูมาขาจานตระกูลคิวส์เนี่ยถ้าเป็น U 6000ลงมาครับมีกิโลนึงตัวประมาณประมาณ 1,000 กรัมแต่ถ้าเป็นเทียบกับดิโอเร่10 สปีดเลยดิโอเร่ขาจานเนี่ยตกประมาณ800
กว่าต่างกันประมาณ100 กรัมกว่าอันนี้คือกระจายหน้าแบบไปเดียวนะครับอันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้สรุปรวบยอดง่ายๆคือถ้าเป็นคิวจะมาพร้อมลิงก์ไกด์เน้นทนหนักแต่ทนตัวเฟืองเขาเคลมว่าทนกว่าไฮเปอร์ไกด์ปกติ3 เท่าในการใช้งานเท่ากันนะครับส่วนซีรีส์ปกติก็เหมือนเดิมดีโอเรอะไรก็จะเน้นเบามันก็จะเน้นเบาเพราะเพื่อนเวลาเพื่อนเลือกการใช้งานนะครับอยู่ที่เราเลือกอะไรไลฟ์สไตล์เราขี่อะไรแบบไหนเพราะถ้าเป็นสายขี่ออกกำลังกายขี่รถเป็นรถซ้อมอะไรเงี้ยขี่เยอะแล้วไม่ได้ไป12ก็ลิงก์ไกลก็น่าสนใจแต่ถ้าสายที่ขี่จริงจังหน่อยรถต้องเบาหน่อยก็ยังคงต้องหา Diore 11 สปีดมาใช้นี่ผมพูดในมุม11 สปีดนะครับแต่ถ้าขึ้น12ก็ไม่มีทางเลือก12ก็ต้องไป Diore M 6001ขึ้นไปแต่ถ้าเป็น Shimano ก็ต้องเปลี่ยนโมที่เป็นไมโครสปายรองรับกับเฟือง12 สปีดของ Shimano ด้วยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้คือ Shimano ออกซีรีส์มาเยอะจนงงแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าออกรวบเป็นคิวรุ่นเดียวเนี่ยต่อไปเราจะไม่งงกับ Alveo Azera Altus อะไรยังไงงงพอเป็นคิวก็รู้เลยว่ามี90 สปีดใช้โซ่เดียวกันเฟืองคอมเพติชันกันได้ชิปเตอร์อัปเกรดกันได้ชิปเตอร์9อยากอัพตีนผีเป็น11ถ้าคิวด้วยกันอาจใช้กันได้เหมือนยุคที่เราอยู่ในยุค8 สปีดมา9 สปีดครับเราใช้8 สปีดอยู่แต่เราเวลาจะอัปเกรดเราซื้อตีนผี9มาใส่เนี่ยใส่ได้เพราะเรโชมันตรงกันอะไรประมาณนี้ก็จะคล้ายๆกันแต่ต้องใช้เวลาปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ในการใช้งานสักระยะหนึ่งนะครับผมก็ยังงงๆว่าอะไรเป็นไงอยากลองใช้เหมือนกันแต่ว่าตัวเองไป12แล้วคิวมีแค่11วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ